ฮะน้ำตื้นนี่แหละปลาช่อนอยู่โอ้กัดครับปลาอะไรไม่รู้ครับไม่รู้เหมือนกันปลาอะไรน่าจะเป็นแบสตัวแบสครับผมหลุดพอดีครับกัดดังโป๊บยอดปลาอะไรนี่ปลาช่อนกัดแล้ว2 ทีปลาไม่รู้ปลาช่อนครับคาบูชินะครับวันนี้อยู่ที่ประมาณโลกว่ากัดสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวนะครับนึงนี่ครับคาบูชินะครับใส่สวยมากครับกัดเข้าไปเต็มปากนะครับ
ไซส์ประมาณโลกว่าโลสี่โลห้าประมาณโลห้าสุดยอดครับสุดยอด